ในขณะที่คนไทยกำลังมีประเด็นเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ที่จังหวัดชุมพรและระนองมูลค่ากว่า1 ล้านล้านบาทของบ้านเราที่มีโครงข่ายคมนาคมเชื่อมต่อระหว่างกันระยะทางยาว89 กิโลเมตรครบทั้งมอเตอร์เวย์รถไฟทางคู่ทั้งรางมาตรฐานและราง1 เมตรรวมถึงท่อขนส่งน้ำมันและก๊าซและพื้นที่สนับสนุนด้านโลจิสติกส์แต่มันคุ้มค่าไหมกับผลลัพธ์จะสร้างได้จริงหรือเปล่าคุ้มพอที่จะแลกกับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยหรือไม่หรือท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นเพียงแค่อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ที่ไม่ตอบโจทย์การใช้งานแต่ขณะเดียวกันในวินาทีนี้เพื่อนบ้านของเราอย่างมาเลเซียก็กำลังสร้างแลนด์บริดจ์ของตัวเองเหมือนกันซึ่งเกือบที่จะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วและมีกำหนดการจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในมกราคมปีหน้าหรือปี 2027 นี้ครับส่วนประเทศสิงคโปร์เจ้าแห่งการเดินเรือโลกก็ไม่ได้อยู่เฉยครับสิงคโปร์กำลังเดินหน้าสร้างอภิมหาท่าเรือถมทะเลที่ว่ากันว่าจะเป็นท่าเรืออัตโนมัติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนี่คือสงครามชิงบัลลังก์เจ้าแห่งโลจิสติกอาเซียนที่เดิมพันเป็นเม็ดเงินมหาศาลและการได้เป็นผู้ควบคุมเส้นทางสินค้าโลกเรามาเริ่มกันที่ผู้ท้าชิงคนแรกที่ขยับตัวได้เร็วที่สุดนั่นคือมาเลเซียครับโครงการที่เป็นหัวใจสำคัญของพวกเขามีชื่อว่า ECRL หรือย่อมาจาก East Coast Rail Link เส้นทางรถไฟเชื่อมฝั่งตะวันออกและตะวันตกลองจินตนาการตามผมนะครับประเทศมาเลเซียมีคาบสมุทรที่ยื่นลงมาคล้ายๆภาคใต้ของไทยฝั่งตะวันตกของเขาติดกับช่องแคบมาลากาซึ่งมีท่าเรือยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าท่าเรือแคลงตั้งอยู่ส่วนฝั่งตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ที่มีท่าเรือชื่อว่าท่าเรือกวนตันสิ่งที่มาเลเซียทำคือพวกเขาไม่ได้จะขุดคลองให้เสียเวลาและเสียความมั่นคงแต่เขาเลือกสร้างแลนด์บริดจ์ระบบรางระยะทางยาว665 กิโลเมตรตัดผ่านใจกลางประเทศเชื่อมโยงท่าเรือฝั่งตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันโดยตรงถ้าหากเรือสินค้าของจีนหรือประเทศในเอเชียตะวันออกไม่อยากวิ่งอ้อมลงไปทางใต้สิงคโปร์ให้เสียเวลาพวกเขาก็แค่วิ่งมาจอดที่ท่าเรือกวนตันฝั่งตะวันออกยกลงรถไฟ ECRL นั่งรถไฟความเร็วสูงขนส่งสินค้าข้ามฝั่งภายในไม่กี่ชั่วโมงก็จะทะลุไปที่ท่าเรือแคลงฝั่งตะวันตกครับพร้อมเดินทางต่อไปยังมหาสมุทรอินเดียตะวันออกกลางและยุโรปได้ทันทีที่มาเลเซียสามารถสร้างเมกะโปรเจกต์ได้เร็วขนาดนี้นั่นก็เพราะมีประเทศจีนหนุนหลังครับโครงการ ECRL เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ไฮไลท์ใต้ร่มเงาเส้นทางสายไหมศตวรรษที่ 21 ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจีนประเทศจีนได้ส่งทั้งเงินกู้มหาศาลและส่งบริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่อย่าง China Communications Construction Company เข้ามาลงทุนลุยหน้างานเองทางเทคโนโลยีการเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขาการวางรางรถไฟไปอย่างรวดเร็วจนปัจจุบันในปี 2026 ได้คืบหน้าทะลุไปกว่า 90% และพร้อมเปิดใช้งานในมกราคมปี 2027 ครับประเด็นที่น่ากลัวสำหรับประเทศไทยคือมาเลเซียไม่ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ในการสร้างท่าเรือเหมือนแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองของเราท่าเรือแคลงของเขามีขนาดใหญ่อยู่แล้วมีฐานลูกค้าพอสมควรมีสายการเดินเรือระดับโลกแวะเวียนมาอยู่แล้วการสร้างรถไฟ ECRL จึงเป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้ระบบมันสมบูรณ์แบบข้ามคืนครับซึ่งนี่คือการเดินเกมที่มาเลเซียเดินตัดหน้าเราไปอย่างสิ้นเชิงครับทีนี้ตัดภาพมาที่เจ้าตลาดเดิมอย่างสิงคโปร์กันบ้างครับหลายคนยังคิดว่าถ้าไทยสร้างแลนด์บริดจ์สำเร็จหรือมาเลเซียสร้าง ECRL เสร็จสิงคโปร์จะต้องยอมจำนนและสูญเสียรายได้มหาศาลแต่ความจริงแล้วสิงคโปร์รู้ตัวล่วงหน้าในเรื่องนี้มานานเป็น10 ปีแล้วครับคำตอบของสิงคโปร์ในการแก้เกมนี้ไม่ใช่การลดราคาแต่คือการสร้างท่าเรืออัตโนมัติขนาดยักษ์ใหญ่ชื่อท่าเรือตัวสครับท่าเรือตัวสไม่ใช่แค่ท่าเรือธรรมดาแต่มันคืออภิมหาโปรเจกต์ที่สิงคโปร์ใช้วิธีถมทะเลขึ้นมาใหม่เพื่อรวมท่าเรือเล็กๆทั้งหมดในประเทศให้มาอยู่ในที่นี่ที่เดียวมีขนาดใหญ่จนถูกบันทึกว่าจะเป็นท่าเรือคอนเทนเนอร์แบบอัตโนมัติที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งเดียวที่ผ่านมาสิงคโปร์ทำหน้าที่เป็นท่าเรือเปลี่ยนถ่ายสินค้า Transshipment Hub ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสินค้าส่วนใหญ่ที่มาเทียบท่าทัวร์มากกว่า 90% ไม่ได้ถูกส่งเข้ามาในสิงคโปร์แต่เป็นสินค้าจากประเทศหนึ่งที่ต้องการกระจายต่อไปยังอีกประเทศหนึ่งทั่วโลกผู้ประกอบการไทยสินค้าที่ส่งออกจากแหลมฉบังหรือกรุงเทพจำนวนมากจะต้องถูกส่งมาพักและเปลี่ยนเรือที่ทัวร์เพื่อต่อเรือลำใหญ่
และเดินทางไปยุโรปอเมริกาหรือตะวันออกกลางครับบริษัทซัพพลายเชนระดับโลกเช่นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนรถยนต์สินค้าเกษตรแฟชั่นและเคมีภัณฑ์ที่ต้องอาศัยการขนส่งที่รวดเร็วจะพึ่งพาเทคโนโลยี AI และระบบขนส่งอัตโนมัติของ TUAS ในการเคลียร์ตู้สินค้าให้เร็วที่สุดเป้าหมายสูงสุดของท่าเรือ TUAS คือเมื่อสร้างเสร็จครบทุกเฟสแล้วมันจะสามารถรองรับตู้สินค้าได้สูงถึง65ล้านตู้ต่อปีซึ่งสามารถรองรับตู้สินค้าได้มากกว่าโครงการ Land Bridge ของไทยที่กำลังวางแผนกันอยู่ครับของไทยคาดว่าจะรองรับได้ท่าเรือฝั่งละประมาณ20ล้าน TEU หรือตู้ที่มีขนาดความยาว20ฟุต20ล้านตู้ครับ2ฝั่งรวมเป็น40ล้านตู้ต่อปีแต่ความน่ากลัวที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดครับแต่มันคือเทคโนโลยีระดับสุดยอดสิงคโปร์รู้ดีว่าจุดอ่อนของ Land Bridge ทางบกไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือมาเลเซียคือความล่าช้าในการยกลงรถไฟและยกขึ้นเรือลำใหม่หรือที่เรียกว่า Double Handling สิงคโปร์เลยแก้เกมด้วยการลดต้นทุนและเพิ่มความเร็วในท่าเรือของตัวเองให้ถึงขีดสุดครับที่ท่าเรือตัวคุณจะแทบไม่เห็นมนุษย์เดินอยู่ในลานตู้สินค้าเลยครับเครนยกตู้สินค้าชายฝั่ง STS Cranes ทั้งหมดถูกควบคุมด้วยระบบทางไกลและ AI ยกรถลงจากเรือยักษ์ได้อย่างแม่นยำจากนั้นมีขนส่งอัตโนมัติไร้คนขับหรือ AGV Automated Guided Vehicles วิ่งมารับตู้สินค้าโดยใช้พลังงานไฟฟ้า 100% วิ่งฉิวไปตามพิกัดที่สมองกลอัจฉริยะคำนวณไว้โดยไม่มีการจราจรติดขัดไม่มีเวลาพักเที่ยงไม่มีคำว่าเหนื่อยล้าทำได้ต่อเนื่อง24ชั่วโมงสิงคโปร์กำลังบอกโลกซ้ำๆผ่านท่าเรือแห่งนี้ว่าต่อให้คุณไปใช้ Land Bridge ทางบกเพื่อประหยัดเวลาเดินทางได้ 2-3 วันคุณจะต้องไปเสียเวลากับการรอยกของและเสียค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อนสู้คุณวิ่งอ้อมมาสิงคโปร์ที่เข้าพอร์ตปุ๊บ AI ยกลงปั๊บเสร็จในไม่กี่ชั่วโมงแถมต้นทุนต่อตู้ถูกกว่ามหาศาลคุณจะเลือกแบบไหนนี่คือหมัดฮุกที่สิงคโปร์ใช้ตลบหลังทั้งไทยและมาเลเซียครับเมื่อคุณเห็นไพ่ในมือของทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์แล้วเราลองมาวางไพ่เปรียบเทียบมวย3มุมในศึกครั้งนี้กันครับมุมที่1มาเลเซีย The Fast Mover จุดเด่นนะครับคือได้เปรียบเรื่องเวลาโครงการ ECRL เสร็จแน่นอนปีหน้าต้นปี 2027 ได้พลังฐานลูกค้าเดิมจากท่าเรือแคลงบวกกับแรงผลักดันทางเศรษฐกิจจากประเทศจีนอย่างเต็มสูบส่วนจุดตายนะครับระยะทาง Land Bridge ของมาเลเซียค่อนข้างยาวครับ665 กิโลเมตรการขนส่งทางรถไฟเป็นระยะทางไกลขนาดนั้นย่อมมีต้นทุนค่าพลังงานและค่าบำรุงรักษาทางรางที่สูงพอสมควรเมื่อเทียบกับระยะทางสั้นๆมุมที่2นะครับสิงคโปร์ The Untouchable King จุดเด่นนะครับเป็นแชมป์เก่าที่มี Ecosystem แข็งแกร่งที่สุดในโลกมีธนาคารระดับโลกมีสถาบันการเงินมีศุลกากรที่รวดเร็วมีเทคโนโลยีออโตเมชันขั้นสูงสุดที่ท่าเรือตัวซึ่งช่วยบีบให้ต้นทุนการขนส่งสินค้าต่อตู้ต่ำที่สุดในภูมิภาคส่วนจุดตายนะครับคือไม่มีทางลัดหากวันใดวันหนึ่งนะครับช่องแคบมาลากาเกิดมีความหนาแน่นจนวิกฤตหรือเกิดปัญหาภัยพิบัติทางทะเลจนเรือผ่านได้ช้าสิงคโปร์ก็ไม่มีแผนสำรองทางบกให้เลือกครับมุมที่3นะครับประเทศไทย The Shortest Shortcut จุดเด่นนะครับภูมิรัฐศาสตร์ของเราคือเด็ดที่สุดครับระยะทางจากท่าเรือระนองไปยังท่าเรือชุมพรมีความยาวเพียงแค่90 กิโลเมตรเท่านั้นสั้นกว่าของมาเลเซียถึง7เท่าแปลว่าในเชิงทฤษฎีถ้าเราสามารถยกตู้สินค้าลงจากเรือและสปีดข้ามฝั่ง90 กิโลเมตรนี้ได้ด้วยระบบอัตโนมัติที่เร็วพอ Land Bridge ของไทยอาจจะเป็นเส้นทางที่ประหยัดเวลาได้มากที่สุดในบรรดาทุกตัวเลือกแต่จุดตายนะครับคือเราเริ่มช้าที่สุดครับในขณะที่มาเลเซียสร้างเสร็จปีหน้าสิงคโปร์เปิดใช้ท่าเรือตัวเฟสแรกๆแล้วแต่ประเทศไทยยังอยู่ในขั้นตอนการทำรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม EIA และการตระเวนโรดโชว์เพื่อหานักลงทุนต่างชาติมาร่วมลงขันชิ้นงานนี้แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่าโครงการรถไฟ ECRL ของมาเลเซียที่จะเปิดตัวในมกราคมปีหน้านี้หรือจะเป็นท่าเรือตัวของสิงคโปร์ทั้ง2สกัดทางรุ่งและดับฝัน Land Bridge ของประเทศไทยเราได้หรือไม่หรือว่าระยะทาง90 กิโลเมตรอันสั้นกระชับของไทยยังคงเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายที่สามารถพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ชนะได้ในตอนจบลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ